โปเกมอนการ์ดมันเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเต็มไปด้วยสีสันและท่าทางที่ดุดันแต่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีการ์ดอยู่สักใบที่เราเผลอหยิบมันขึ้นมาดูตลอดทั้งที่ไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยมันไม่ได้แพงที่สุดไม่ได้หายากที่สุดแต่เรากลับชอบที่จะมองมันโดยที่ไม่รู้ว่าทำไมแล้ววันนี้ผมได้เจอคำตอบนั้นแล้วล่ะครับเพราะว่าความรู้สึกเหล่านั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญYou bring me down for all to see, then switch it up and treat me right. You promise sun, but you bring rain. I still love what you do to me. ในโลกของโปเกมอนการ์ดที่มีการ์ดใหม่ออกมาอยู่ให้เราเห็นได้ตลอดแทบทุกวันไม่ว่าจะเป็นการ์ดที่เต็มไปด้วยแอคชั่นและการต่อสู้ของเหล่าโปเกมอนผลงานที่เต็มไปด้วยสีสันและเอฟเฟกต์ตระการตาแต่มันกลายเป็นว่าเมื่อการ์ดที่เต็มไปด้วยความโดดเด่นทุกใบมาวางเรียงกันแล้วการ์ดที่โดดเด่นขึ้นมาจริงๆกลับเป็นใบที่ไม่ได้พยายามจะแข่งกับใครทุกคนลองมองการ์ดเหล่านี้ดูนะครับแล้วลองตอบคำถามนี้ของผมหน่อยว่าคุณรู้สึกอะไรเมื่อคุณเห็นแสงที่นุ่มนวลสีสันที่อ่อนโยนและโปเกมอนที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายทุกอย่างในภาพเหล่านี้เนี่ยกำลังมอบความสงบให้กับเรานี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกทุกครั้งเวลาที่มองการ์ดเหล่านี้ครับสำหรับผมพวกมันคือภาพแห่งความฝันไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นโลกแฟนตาซีแต่เพราะว่ามันเป็นโลกที่เราอยากจะเข้าไปอยู่ต่างหากโลกที่ไม่เร่งรีบโลกที่ไม่วุ่นวายโลกที่ไม่ได้พยายามจะเรียกร้องความสนใจจากเราเพราะแทนที่จะเล่าเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ภาพเหล่านี้กลับเลือกที่จะบันทึกช่วงเวลาธรรมดาช่วงเวลาที่โปเกมอนกำลังมีชีวิตอยู่แทนมันทำให้ผมชอบผลงานแบบนี้มากเลยล่ะครับเพราะเวลาที่ผมมองมันผมรู้สึกเหมือนได้หยุดพักจากโลกความเป็นจริงที่แสนจะวุ่นวายแต่เมื่อผมดำดิ่งลงไปในผลงานเหล่านี้มากขึ้นเบื้องหลังของภาพที่แสนสดใสและนุ่มนวลกลับไม่ใช่อย่างที่ผมคิดเอาไว้เลยล่ะครับเพราะว่าจริงๆแล้วศิลปินที่สร้างภาพความฝันอันสงบสุขเหล่านี้กลับมีชีวิตที่โลดโผนมากกว่าที่ผมคิดเอาไว้ซะอีกบริษัทที่ผมทำงานมา10 ปีกำลังจะต้องปิดตัวลงนั่นทำให้ผมกลายเป็นคนตกงานบริษัทของป้าป๋าหายไปหรอคะตั้งแต่เดือนพฤษภานี้พ่อคิดว่าจะเป็น Illustrator นะขอโทษนะถ้าสุดท้ายแล้วพวกเราจนนะไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าหนูมีเงินปีใหม่อยู่ลูกสาวของเรานี่คือจุดเริ่มต้นที่ไม่มีใครคาดคิดของศิลปินผู้เปลี่ยนช่วงเวลาธรรมดาให้กลายเป็นภาพแห่งความฝันเฮียวโกโนสุเกะคือหนึ่งในศิลปินที่มีลายเส้นโดดเด่นที่สุดในโลกของโปเกมอนไม่ใช่เพราะเขาวาดภาพที่หวือหวาที่สุดแต่เพราะเขาทำให้ภาพธรรมดามันถูกอัดแน่นไปด้วยความอบอุ่นความสงบและความรู้สึกที่ทำให้เราอยากจะหยุดมองแต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่ากว่าที่เขาจะมาอยู่ตรงจุดนี้ได้เส้นทางชีวิตของเขากลับไม่ได้ราบรื่นเลยเฮียวโกโนสุเกะได้ชนะการประกวดและได้เดบิวต์เป็นนักเขียนมังงะตั้งแต่อายุ16 ปีแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเขากลับไม่สามารถสร้างผลงานเรื่องอื่นได้อีกเลยเพราะเขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีเรื่องราวที่อยากจะเล่านี่คือสิ่งที่คุณเฮียวโกโนสุเกะเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้
หลังจากนั้นเขาจึงได้ย้ายไปทำงานที่โตเกียวเพื่อเป็นผู้ช่วยนักวาดอยู่ช่วงหนึ่งก่อนที่จะผันตัวไปทำงานในบริษัทเกมอีกหลากหลายแห่งและใช้เวลามากกว่า10 ปีในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในสายงานศิลปะแต่แล้ววันหนึ่งบริษัทที่เขาทำงานอยู่ก็กลับต้องปิดตัวลงมันจึงทำให้เขากลายเป็นคนว่างงานโดยทันทีครับแต่นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เขาสั่งสมมาเป็นปีๆนั้นมันจะสูญเปล่าเพราะว่าความอบอุ่นที่เราได้เห็นในผลงานของเฮียโกโนสุเกะไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับแต่มันคือผลลัพธ์ของประสบการณ์ทั้งหมดที่เขาสร้างมันขึ้นมาระหว่างการทำงานของเขาในช่วงที่เขาทำงานอยู่บริษัทพุโรเปะเฮียโกโนสุเกะก็ได้พบกับอาร์ตบุ๊กของดิสนีย์และพิกซ่าหลายเล่มซึ่งนี่มันก็ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญในชีวิตของเขาเลยล่ะครับเพราะตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเฮียโกโนสุเกะก็ได้เริ่มพัฒนาสไตล์การวาดของตัวเองจนกลายมาเป็นลายเส้นที่เราคุ้นเคยกันอยู่ในทุกวันนี้และในตอนนี้นี่แหละครับที่สไตล์ใหม่ของเขาจะได้มีโอกาสเฉิดฉายสู่สายตาของผู้คนทั่วญี่ปุ่นเพราะว่าหลังจากที่เขาผันตัวมาเป็น Illustrator แบบเต็มตัวแล้วเขาก็ได้รับหน้าที่ในการสร้าง Image Board ให้กับ Doraemon the Movie คาชิโคชิการผจญภัยโคโลกตายของโนบิตะและถึงแม้ว่าภาพเหล่านี้จะไม่ได้ถูกวาดขึ้นเพื่อใช้เป็นโปสเตอร์ตั้งแต่แรกแต่เมื่อพวกมันถูกนำมาใช้ในการโปรโมตตัวหนังและได้ถูกเผยแพร่ไปทั่วประเทศผู้คนทั่วญี่ปุ่นกลับลงรักมันเป็นอย่างมากโดยลายเส้นที่นุ่มนวลและวิธีการถ่ายทอดอารมณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ในภาพเหล่านี้ผลงานของเฮียโกโนสุเกะจึงเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นมันจึงทำให้เขามีโอกาสสร้างผลงานอีกมากมายตั้งแต่หนังสือนิทานงานโฆษณาไปจนถึงโลกของโปเกมอนเลยล่ะครับและสิ่งที่ผมสังเกตได้จากผลงานของเฮียโกโนสุเกะก็คือไม่ว่าผลงานของเขาจะอยู่ในสื่อแบบไหนก็ตามเราก็ยังจะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกแบบเดิมๆของเขาความอบอุ่นความเรียบง่ายความสงบมันก็เลยทำให้ผมได้เริ่มตั้งคำถามครับว่าเฮียโกโนสุเกะทำให้ภาพวาดที่ดูเรียบง่ายเหล่านี้เต็มไปด้วยความรู้สึกที่อบอวลไปด้วยความอบอุ่นแบบนี้ได้ยังไงและคำตอบของมันก็ถูกซ่อนอยู่ในผลงานของเขาทั้งหมดแล้วล่ะครับผมบอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าที่ผมเรียกผลงานของคุณเฮียโกโนสุเกะว่าเป็นภาพแห่งความฝันไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นโลกแฟนตาซีที่อยู่ในจินตนาการแต่เพราะว่าทุกครั้งที่ผมได้มองผลงานของเขาแล้วมันเหมือนกับว่าผมได้เข้าไปพักผ่อนอยู่ในโลกใบนั้นจริงๆและความรู้สึกนี้ผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองหรอกนะครับเพราะความรู้สึกของการเชื่อมโยงระหว่างเราและตัวการ์ดมันเกิดจากความตั้งใจของคุณเฮียโกโนสุเกะทั้งนั้นเลยเฮียโกโนสุเกะเป็นศิลปินที่มีผลงานในการวาดหนังสือนิทานหลายเล่มมากโดยทักษะที่สั่งสมมาจากการวาดหนังสือเหล่านั้นคุณเฮียโกโนสุเกะจึงให้ความสำคัญกับความเรียบง่ายครับเพราะสำหรับหนังสือนิทานสำหรับเด็กแล้วความง่ายในการอ่านถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยแหละครับองค์ประกอบภาพแบบง่ายๆจุดโฟกัสที่ชัดเจนไม่มีรายละเอียดที่มากจนเกินไปและมีพื้นที่ให้คุณได้พักสายตาและการ์ดมานาฟี่ใบนี้ก็คือหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนมากที่สุดคุณเฮียโกโนสุเกะเนี่ยใช้เทคนิคนี้ในการสร้างการ์ดใบนี้ขึ้นมาเพื่อไม่ให้ผลงานของเขาดูวุ่นวายมากจนเกินไปจึงทำให้ภาพของเจ้าชายแห่งท้องทะเลที่กำลังวิ่งเล่นบนผิวน้ำนั้นมันชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเลยแหละครับเรามักจะคิดว่าเรื่องราวที่น่าสนใจจะต้องเป็นการเดินทางหรือว่าการเติบโตที่มีความหมายแต่จริงๆแล้วการมีชีวิตอยู่ผมคิดว่านี่ต่างหากคือเรื่องราวที่มนุษย์อย่างเราเข้าใจมากที่สุดมันก็เหมือนกับการ์ดเดเดเนะใบนี้เลยแหละครับเพราะสิ่งที่เราเห็นมันไม่ใช่แค่โปเกมอนที่กำลังโพสท่าแต่มันคือเดเดเนะที่กำลังใช้ชีวิตของตัวเองอยู่เรามักจะเห็นการ์ดโปเกมอนที่ออกแบบมาให้ดูเท่ดูแข็งแกร่งหรือว่าเต็มไปด้วยแอคชั่นต่างๆแต่เฮียโกโนสุเกะกลับเลือกวาดช่วงเวลาที่เราไม่ค่อยได้เห็นช่วงเวลาที่โปเกมอนได้ใช้ชีวิตและนั่นเองคือตอนที่เราจะเริ่มเชื่อได้ว่าโปเกมอนเหล่านี้มีชีวิตอยู่จริงๆและเมื่อเราเชื่อแบบนั้นแล้วนะครับเรื่องราวของพวกมันเนี่ยก็จะเริ่มมีความหมายกับเรามากขึ้นแต่ว่าการ์ดทั้ง2ใบที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยมันเทียบไม่ได้เลยนะครับกับการ์ดใบสุดท้ายเพราะสำหรับผมแล้วเหตุผลเดียวเลยที่ทำให้ผลงานของคุณเฮียโกโนสุเกะนั้นไม่มีใครสามารถมาแทนที่ได้มันถูกถ่ายทอดออกมาผ่านการ์ดโคโรท็อก V ใบนี้แล้วล่ะครับถ้าหนังสือเล่มนี้ไม่มีภาพวาดของคุณมันคงจะไม่มีเด็กคนไหนที่จะกล้าเปิดมันอ่านหรอก
นี่คือคำพูดของกองบรรณาธิการที่พูดกับคุณเฮียโกโนสุเกะในตอนที่เขาได้รับหน้าที่วาดภาพประกอบให้กับหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการเอาชีวิตรอดอย่างซีรีส์ I Survive คำพูดนี้คือสิ่งที่ทำให้ผมเข้าใจเลยล่ะครับว่าทำไมผลงานของคุณเฮียโกโนสุเกะถึงไม่สามารถมีใครมาแทนที่ได้เพราะผลงานที่เขาสร้างขึ้นมานั้นมันไม่ใช่แค่ภาพวาดที่น่ารักสดใสแต่สิ่งที่เขาสร้างขึ้นมามันคือโลกที่รู้สึกปลอดภัยสำหรับเด็กๆทุกคนการ์ดโคโรท็อกใบนี้ทำให้ผมเข้าใจคำพูดนั้นของคุณบรรณาธิการมากขึ้นเลยล่ะครับเพราะภาพของโปเกมอนแมลงตัวใหญ่ที่ควรจะดูน่ากลัวในโลกความเป็นจริงกลับมีเด็กชายตัวเล็กๆที่ยืนอยู่ข้างหลังภาพด้วยรอยยิ้มมันได้เปลี่ยนความน่ากลัวของภาพให้กลายเป็นความผูกพันและก็บอกกับเราว่านี่น่ะคือโลกที่ปลอดภัยสำหรับเด็กทุกคนหลายคนอาจจะลืมเรื่องนี้ไปแล้วนะครับแต่ว่างานอดิเรกนี้เนี่ยมันควรจะเป็นพื้นที่ของเด็กๆที่สามารถจะมีความสุขไปกับมันได้ถ้าภาพที่เราเห็นของโลกโปเกมอนเนี่ยมันมีแต่การต่อสู้และความรุนแรงเราจะพูดได้เต็มปากหรอครับว่าโปเกมอนเนี่ยเป็นโลกสำหรับทุกๆคนทั้งหมดนี้จึงเป็นสิ่งที่ทำให้ผลงานของคุณเฮียโกโนสุเกะนั้นไม่สามารถมีใครมาแทนที่ได้ครับโลกที่อบอุ่นปลอดภัยและเงียบสงบโลกที่เป็นพื้นที่พักพิงให้กับทุกคนทำไมผมถึงต้องมาพูดถึงการ์ดที่ไม่ได้โดดเด่นที่สุดไม่ได้หายากที่สุดหรือไม่ได้เป็นที่ต้องการมากที่สุดด้วยนั่นก็คือคำถามที่ผมถามตัวเองเหมือนกันครับเพราะว่าทุกวันนี้เวลาที่คนพูดถึงการ์ดโปเกมอนเราก็มักจะพูดถึงความหายากราคาหรือว่าความนิยมของมันใช่ไหมล่ะครับแต่ผลงานของคุณเฮียโกโนสุเกะกลับทำให้ผมมองการ์ดโปเกมอนต่างออกไปผมเริ่มสะสมการ์ดไม่ใช่เพราะว่าวิ่งตามกระแสหรือว่าอยากแย่งกับใครแต่เพราะว่าผมอยากที่จะสร้างคอลเลกชันที่ทำให้ตัวเองมีความสุขและทุกครั้งที่ผมมองผลงานของคุณเฮียโกโนสุเกะมันก็เหมือนเป็นเครื่องย้ำเตือนให้กับผมว่าการ์ดใบหนึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องโดดเด่นที่สุดเพื่อที่จะมีคุณค่ากับใครสักคนมันก็เหมือนกับชีวิตของพวกเรานี่แหละครับเพราะว่าเราเองก็ไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งแข่งกับใครอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันเพราะการได้หยุดพักและมีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่ต่างกันเลยล่ะครับวันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงอะไรที่มันสบายๆบ้างนะครับพอเราต้องมาตามหาศิลปินที่ต้องมาทำคลิปมันก็มีศิลปินที่โดดเด่นอยู่เยอะเลยใช่ไหมล่ะแต่กลายเป็นว่าศิลปินที่ไม่ได้โดดเด่นที่สุดกลายเป็นศิลปินที่ผมมีผลงานของเขาเก็บไว้ในคอลเลกชันมากที่สุดมันเลยทำให้ผมคิดครับว่างานศิลปะที่ดีทุกชิ้นเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้คุณอึ้งหรือว่าประทับใจในความสวยงามเสมอไปบางทีผลงานธรรมดาที่ทำให้เราได้พักหายใจอาจจะเป็นอะไรที่เรามองมันได้นานที่สุดก็ได้นะครับคุณเฮียโกโนสุเกะได้มอบความรู้สึกนั้นให้กับผมสำหรับ Artist Spotlight ในวันนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับศิลปินคนต่อไปจะเป็นใครรอติดตามได้เลยนะครับวันนี้ก็แค่นี้แหละไว้เจอกันบ๊ายบาย